ที่จังหวัดระยองหาดแสงจันทร์ค่ะคุณแม่เนี่ยพาลูกชายไปเที่ยวทะเลครั้งแรกเลยนะคะปรากฏว่าคลื่นมันแรงจริงซัดน้องลงไปสู่ทะเลน้าชายเนี่ยวิ่งตามไปจับมือได้แล้วนะปรากฏว่าคือมันหลุดออกจากมือค่ะแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้น้องหายไปอย่างไร้วี่แววเลยนะคะน้าชายของน้องที่ลงไปช่วยเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งถ่ายไว้ขณะที่ญาติแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยกำลังลงไปช่วยเด็กชายวัย14 ขวบที่จมน้ำทะเลเนี่ยน้องถูกคลื่นซัดหายไปต่อหน้าต่อตานะคะขณะที่น้าชายลงไปช่วยเนี่ยน้าชายก็หมดแรงด้วยถูกคลื่นพัดพาจมไปอีกคนหนึ่งนะคะโชคดีที่มีคนลงไปช่วยประคองร่างของน้าชายเนี่ยกลับเข้าฝั่งได้แต่น้องอายุ14 ปีเนี่ยจมหายไปอย่างไร้วี่แววนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.เมืองระยองพร้อมกับกู้ภัยก็เลยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุมีการไปคุยกับคุณแม่นิดอายุ42 ปีเป็นคุณแม่ของน้องนะคะแม่นิดบอกว่าพาลูกชายมาเที่ยวหาดแสงจันทร์ที่ระยองเป็นครั้งแรกเพราะว่าลูกชายเนี่ยอยากมาไม่เคยมาก่อนเลยแล้วครั้งแรกก็เจอประสบการณ์แบบนี้ไม่เคยเห็นทะเลมาก่อนเลยใช่ค่ะแล้วแม่บอกว่ารู้ว่าลูกลงไปเล่นน้ำแต่มันแป๊บเดียวเองเสี้ยววินาทีคลื่นซัดลูกหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะหลังเกิดเหตุเนี่ยน้าชายของน้องไปช่วยเหลือแล้วก็มีชาวบ้านตามไปอีกหลายคนระหว่างที่ลงไปช่วยเนี่ยคือจับมือน้องไว้ได้แล้วแต่คลื่นมันแรงมากก็เลยทำให้มือของน้าชายกับน้องเนี่ยหลุดออกจากกันไม่สามารถช่วยน้องได้นะคะเนี่ยค่ะตอนนี้กู้ภัยแล้วก็ชุดประดาน้ำเนี่ยก็ช่วยกันหาน้องอย่างเต็มที่นะคะก็ขอให้ปลอดภัยนะคะก็ตอนนี้ถ้าเกิดไปเที่ยวทะเลก็ต้องดูธงแดงนิดนึงบางทีปักอยู่เนี่ยลงเล่นน้ำไม่ได้นะคะเนี่ยสังเกตคลื่นลมกันด้วยโดยเฉพาะฝั่งอันดามันเนี่ยจะคลื่นลมแรงกว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะผู้ชมในช่วงนี้ก็ระวังไปจนถึงวันที่6 มิถุนายนนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆนะเรื่องของสภาพอากาศต้องติดตามกันรายวันนะคะ